สวัสดีครับคุมาสึกันดั้มวันนี้ได้มีโอกาสแวะมาที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากันพลานอกบ้านจึงไม่พลาดที่จะนำท่านผู้ชมมาแวะดูสถานที่แห่งนี้ที่นักต่อกันพาไม่ควรพลาดที่จะมาชมของจริงเลยนะครับที่นี่คือ129 Art Museum ครับจอดรถแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างไปเลยครับยังไงซะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสอย่าลืมแวะมานะครับที่นี่ครับ129 Art Museum ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมโตโร่คุมาสึสวัสดีครับ